คนที่เขาเสนอไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือทางเอ่อรัฐบาลของไทยหรือใครที่เสนอให้เปิดด่านให้มานอนอยู่ที่ชายแดนดูว่ามันไม่ควรเปิดนะยกเว้นจะมีการเจรจาหรือข้อตกลงหรืออะไรที่มันถอยกำลังทหารแล้วถอยอาวุธหนักออกไปแล้วเราได้พื้นที่กลับคืนมาครบหมดแล้วทั้งในทางส่วนของทางภาคโซนอีสานแล้วก็โซนทางฝั่งทางบ้านจานใช่บ้านหนองจานค่ะนั่นแหละค่ะไม่ควรค่ะไม่ควรมาวุ่นวายค่ะคุณก็ไม่งั้นนะคุณก็ต้องเจรจาถ้าประเทศที่3จะมาวุ่นวายให้ประเทศที่3เนี่ยไปเจรจากับทางเขมรค่ะว่า1ค่ะไม่ควรวางกับระเบิดแล้ว2ถอยกำลังทหารออกไปถอยอาวุธหนักออกไปแล้วก็เจรจาเขตแดนให้เราอันนั้นคือสิ่งที่คุณจะต้องทำ